องเกาสงกันค่ะไปเช็คอินท่าเรือสุดชิคที่เขาเนรมิตท่าเรือและโกดังเก่าให้กลายเป็นอาร์ตเซ็นเตอร์จากนั้นจะข้ามเรือไปยังเกาะฉีจินไปกินซีฟู้ดอร่อยๆพร้อมถ่ายรูปกับมุมอาร์ตบนเกาะรับชมทั้งหมดนี้ได้ในคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่อง NAS Food Journey วันนี้ก็เป็นวันที่7ของทริปไต้หวันแล้วนะแล้วก็เป็นวันที่5ที่เราอยู่เกาสงกันเช้านี้เราก็มาเปิดคลิปที่สถานีเกาสงเมนสเตชันซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมของเราเลยคือที่เกาสงเมนสเตชันอ่ะเขามีทำรูฟท็อปการ์เด้นตอนนี้เราอยู่ตรงส่วนของรูฟท็อปการ์เด้นนะเขาก็ทำแบบกว้างมากเลยอ่ะคือสวยดีเมื่อวานอ่ะมาเดินตอนกลางคืนใช่ไหมวันนี้ก็เลยแวะมาเดินก่อนที่จะไปเที่ยวมีเลนแบบจักรยานอ่ะอันนี้คือแบบเลนให้จักรยานมาขี่ได้ด้วยข้างบนเนี้ยก็ดูกว้างเหมือนกันตรงนั้นก็ทำเหมือนแบบเป็นศาลาที่มีที่นั่งข้างหลังตรงนี้เห็นตึกเกาสง85ด้วยแต่เห็นแบบไกลมากนี่คือตึกนี้เขาคือตึกที่ทำแบบคู่ขนานกับตึกไทเป101คือที่ไทเปอ่ะมีตึก101ใช่ไหมแล้วที่เนี้ยก็เป็นตึก85มี85ชั้นสูงที่สุดในเกาสงวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราเที่ยวในตัวเมืองเกาสงกันคือที่เที่ยวที่จะไปวันนี้สามารถนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปได้หมดเลยวันก่อนที่เราเที่ยวเมืองเกาสงอ่ะเราไปเที่ยวที่แบบต้องต่อบัสไปจากรถใต้ดินใช่ไหมแต่ว่าวันนี้สถานที่เที่ยวอ่ะจะอยู่ติดกับสถานีรถใต้ดินหมดเลยเพราะงั้นวันนี้ก็เรียกว่าเดินทางสะดวกอยู่ในตัวเมืองเกาสงเดินเล่นที่รูฟท็อปการ์เด้นนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปสถานีใต้ดินที่เกาสงกันแล้วก็ไปเที่ยวที่แรกกันกะว่าจะไปตรง Pier 2 Art Center คือตรงนั้นอ่ะเขาเคยเป็นโกดังเก็บสินค้าเก่าแล้วเขาก็เอามาทำให้เป็นแบบสถานที่อาร์ตแล้วก็จะมีเกาะฉีจิ้นเป็นเกาะเล็กๆอยู่ตรงข้าม Pier 2 Art Center นั่นเลยก็คือสามารถนั่งเรือข้ามฟากจากตรง Pier 2 Art Center ไปที่เกาะฉีจิ้นได้นี่อันนี้คือระบบรถไฟที่เกาสงก็จะมีรถไฟใต้ดิน2 สายเห็นไหมที่เป็นสายสีแดงกับสีส้มแล้วก็สีเขียวอันเนี้ยคือรถไฟรางเบาหรือ LRT ตอนนี้เราอยู่ที่นี่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนที่ฟอร์โมซาบูลวาร์ดไปที่ฮามาเซนกันพี่เราออกมาจากสถานีฮามาเซนแล้วออกมาก็จะเป็นฮามาเซนพาร์คซึ่งตรงเนี้ยมันเคยเป็นรางรถไฟเก่าที่เขาเลิกใช้แล้วเขาก็ทำเป็นเหมือนแบบมิวเซียมของรถไฟอ่ะก็คือมีเนี่ยรถไฟที่เขาเลิกใช้แล้วนะเราก็ออกมาจากตรงนั้นนะสถานีอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วตรงเนี้ยมันก็เชื่อมกับรถไฟรางเบาก็คือ LRT ฮามาเซนเหมือนกันที่วิ่งรอบเมืองอ่ะซึ่งรถไฟรางเบาอ่ะมันจะไม่ได้วิ่งใต้ดินมันจะวิ่งบนดินใครที่อยากนั่งชมวิวก็สามารถนั่งเล่นได้จากตรงฮามาเซนพาร์คเดี๋ยวเราเดินตรงไปข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น Pier 2 Art Center ละมีพวกประติมากรรมจิตรกรรมฝาผนังอะไรเงี้ยจะเป็นแบบโซนอาร์ตที่ศิลปินเขามาแสดงฝีมือกันนะนู่นไงเราที่เห็นไกลๆอ่ะก็คือตึกไอ้นี่85แต่ว่าที่เกาสงอ่ะมันมีฝุ่นนะมันก็เลยฟ้าไม่ค่อยใสคือถ้ามาหน้าร้อนอ่ะฟ้าจะใสแต่ก็จะอากาศร้อนช่วงนี้หน้าหนาวอ่ะเขาก็จะมีฝุ่นเหมือนบ้านเรานี่แหละคือที่ไต้หวันอ่ะเขาจะมีฝุ่นจากภาคกลางลงไปคือไถจงไถหนานเกาสงนี่บริเวณนี้ก็ยังเป็นรางรถไฟเก่าประติมากรรมอาร์ตต่างๆให้คนมาถ่ายรูปเล่นส่วนตรงนี้กว้างมากเลยอ่ะแบบคือมันเป็นรางรถไฟหลายรางตรงนี้เขาทำที่นั่งใต้ต้นไม้ใหญ่สามารถมานั่งเล่นปิกนิกได้นะริมสวนฮามาเซนเลยแม่บอกว่านี้คือไม้รางรถไฟเขาเอามาทำ
ส่วนนี้เขาดีนะเหมือนกับเขาเอาของแบบที่ไม่ใช้แล้วอะของแล้วก็มารีไซเคิลทำเป็นประติมากรรมเราเดินเข้ามาในส่วนของ Pier 2 Art Center และอันนี้มันก็จะมีสถานี LRT หรือรถไฟรางเบาอีกสถานีนึงนะถ้าใครที่ขี้เกียจเดินนะก็นั่งอันนี้มาได้แต่ว่าจริงๆมันใกล้กันมากเลยคือข้ามถนนมาก็ถึงแหละเป็นส่วนที่อยู่ข้างกันนู่นเห็นไหมคือเขาเอาตู้คอนเทนเนอร์เก่าแล้วเขาก็มาทำเป็นประติมากรรมอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ดังที่สุดของ Pier 2 Art Center นี้เลยสองข้างทางอ่ะเขาก็จะมีงานอาร์ตเป็นระยะแบบให้คนมาถ่ายรูปได้แล้วก็ด้านหน้านั้นคือตึกเกาสง85แต่ตอนนี้ยังถือว่าฝุ่นน้อยกว่าที่เราเคยมาตอนนั้นเคยมาช่วงธันวามกราหน้าหนาวอ่ะคืออยู่ตรงเนี้ยมองไม่เห็นตึก85เลยหมายถึงว่าไม่เห็นว่ามีตึกเลยอ่ะคือฝุ่นแบบบางหมดเลยไม่เห็นเลยว่ามีตึกอันนี้อย่างน้อยยังเห็นว่ามีตึกอันนี้ถือว่าดีขึ้นแหละเพราะว่ามันเดือนมีนาฝุ่นมันก็จะเริ่มน้อยลงแล้วแหละอันนี้คือทางม้าลายสายลุงที่เขียนว่าเกาสงคือที่ไทเปอ่ะซีเหมือนปิงอ่ะก็จะมีสายลุงแบบนี้ใช่ไหมที่เขียนว่าไทเปที่เกาสงเขาก็มีเหมือนกันทางสีลุงอยู่ตรงข้างหน้าของแลนด์มาร์คอันนี้พอดีสองข้างทางอ่ะที่เป็นอพาร์ตเมนต์นะเขาก็แบบมีเพ้นท์สตรีทอาร์ตอยู่ตามทางมาเรื่อยๆเลยนะน่ารักดีคือเขาทำให้กลมกลืนกับย่านอาร์ตเซ็นเตอร์นี้แล้วตอนนี้เราก็เดินมาถึง Great Harbor Bridge นี่อันนี้ก็คือสะพาน Great Harbor Bridge คือเราสามารถข้ามจากฝั่งนี้แล้วก็เดินไปฝั่งตรงข้ามได้เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะน่ารักดีเขาจะมีเอกลักษณ์คือเวลาเรือผ่านอ่ะมันจะหมุนได้คือสะพานบางที่อ่ะเขาจะใช้วิธีเปิดเอาใช่ไหมแต่ว่าสะพานเนี้ยเขาจะแบบสมมุติถ้าเรือมาเขาก็จะหมุนคือมันจะหมุนไอ้ตรงเนี้ยมันจะหมุนมาอยู่ตรงกลางแทนคือเหมือนเปิดช่องฝั่งนี้แล้วเรือมันก็จะผ่านได้แล้วก็ตึกนั้นเห็นไหมทุกคนที่เป็นทรงสวยๆอันเนี้ยคือเกาสงมิวสิกเซ็นเตอร์เป็นอีกตึกหนึ่งที่แบบสวยมากนะแต่เดี๋ยวเราก็เดินมาถึงแค่ตรงเนี้ยแหละแล้วเราก็ว่าจะนั่งรถไฟรางเบากลับไปตรงฮามาเซนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวเกาะฉีจินกันซึ่งท่าเรือมันอยู่ตรงฮามาเซนตอนนี้10 โมงกว่าแล้วแดดก็เริ่มแรงขึ้นเมื่อเช้ามัน10 กว่านะแต่ว่ากลางวันอ่ะขึ้นมาเป็น20 ต้นๆแล้วแต่การ์ดเขาจะอยู่ตรงทางเข้าNext station 红门 Pier 2哈马星各位旅客您好要转搭捷运的旅客请在本站下车เราลง LRT ที่สถานีฮามาเซนที่เรามาลง MRT เมื่อเช้านะแล้วก็เดินซอยเมื่อกี้มาจากสถานีเลยแล้วก็เลี้ยวขวามาตรงเนี้ยข้างหน้าก็เป็นตัวท่าเรือแหละชื่อกูซานเพียเดี๋ยวเราก็จะข้ามไปเที่ยวเกาะฉีจินกันตอนนี้เพิ่ง11 โมงนิดๆเองคือเรือท่าเนี้ยมีตั้งแต่6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนู่นเห็นไหม
ท่าเรือ อยู่สุดซอยเลยถ้าเลี้ยวมาก็เห็นแน่นอน เรามาถึงท่าเรือแล้วสามารถใช้บัตร Easy Card แตะเข้ามาได้เลยนะ เหมือนเข้า MRT เลย เนี่ยคือแตะทางนู้นอันนั้นคือทางเข้า อันนี้ก็เข้ามาส่วนของที่นั่งรอด้านในแหละ เราอยู่บนเรือเฟอร์รี่แล้วค่ะทุกคนก็เรือออกจากท่าฮามาเซนแล้วนะคือเรือเนี้ยมันมี2 ชั้นแล้วเขาว่าสามารถนำมอไซค์ขึ้นมาได้ด้วยเพราะเห็นคนไต้หวันอ่ะเอามอไซค์ขึ้นมาจอดไว้ชั้น1นะแล้วชั้น2อ่ะก็จะเป็นที่นั่งซึ่งมันอยู่ด้านในนี่เป็นที่นั่งแบบอินดอร์แต่ว่าตอนนี้เราออกมาชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปเล่นตรงระเบียงทางเดินกันมันจะเป็นทางเดินขอบเรือประมาณนี้แล้วก็มีที่นั่งอยู่ตรงหัวเรือกับท้ายเรือแต่มีแค่2 ที่แค่นั้นเองนะนอกนั้นเป็นที่นั่งด้านในเรือเฟอร์รี่อ่ะมันก็จะแล่นช้านะเขาไม่ได้แล่นเร็วเพราะงั้นก็ไม่ต้องกลัวเมาเรือเราลงเรือมาแล้วใช้เวลานั่งแค่ประมาณ5 นาทีเองแป๊บเดียวคือมันอยู่ใกล้มากเลยอ่ะเป็นเหมือนคล้ายๆเรือข้ามฟากมากกว่าออกจากท่าเรือมาเดินตรงมามันก็จะเป็นโอสตรีทของฝั่งนี้ซึ่งมีร้านอาหารร้านขายของร้านน้ำใน2 ข้างทางแล้วก็ตรงทางออกจากท่าเรือมันก็จะมีที่เช่าจักรยานมีทั้งจักรยานแบบขี่คนเดียวแล้วก็จักรยาน3 ล้อที่นั่งได้2 ถึง 4 คนนะมีเยอะมากเลยเนี่ยร้านเช่าจักรยานก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนเพราะว่าตอนนี้11:30ละเดี๋ยวคนจะเยอะความที่ติดทะเลเขาก็ดังซีฟู้ดเราก็จะต้องไปกินซีฟู้ดกันไปเนี่ยร้านน้ำแข็งใสสไตล์เนี่ยที่ไต้หวันมีเยอะเลยเป็นแบบน้ำแข็งใสใส่ผลไม้ถึงแล้วร้านป้ายสีแดงเป็นร้านที่เราดูมาคือกดจาก Google Map แหละแถบเนี้ยแล้วดูว่าร้านไหนอะเรตติ้งดีสุดสวยบรรยากาศเหมือนที่ไทยเลยเนอะแบบมีซีฟู้ดสดๆอยู่ข้างหน้าโอ้เราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะด้านหน้าเขาจะมีเมนูที่มีรูปให้ด้วยหรือว่าสามารถเลือกของสดให้เขาไปทำได้เลยนะอันนี้เราก็สั่งมาทั้งหมด4 อย่างทยอยมาละที่มีเป่าฮื้อด้านนี้300นะก็คือตัวละ50ไซส์ก็โอเคอยู่ไม่ได้แบบใหญ่มากประมาณกลางๆซอสมันจะมีกลิ่นคล้ายๆแบบพลัมนะเนี่ยเป็นซอสสไตล์ไต้หวันเดี๋ยวต้องลองชิมดูแล้วก็มีสั่งอันนี้เป็นผัดหอยลายนะแล้วก็สั่งกุ้งอันนี้ก็จะเป็นฟิลแบบกุ้งบ้านเรากุ้งไหว้เจ้าและอันนี้เป็นเมนูเด็ดของที่ร้านคือเป็นเส้นหมี่ผัดชิมหอยลายก่อนอร่อยดีเส้นหมี่ผัดฟักทองแปลกดีนะตอนที่เกิดมาเขาบอกว่ามีแค่ร้านนี้ก็เลยลองกินดูกุ้งเขาสดมากเราสั่งมาเพิ่มอีกจานหนึ่งนะเป็นจานที่5ปลาเล็กปลาน้อยทอดกรอบปลาเขาดูสดมากเมื่อกี้เห็นข้างหน้าดูน่ากินนี่อร่อยไหมอร่อยเนื้อนิ่มมากเลยครับเหมือนปลาลาดกล้วยบ้านเราเปื่อยปลาลาดกล้วยแค่ตัวแค่นี้เขาเรียกปลาลาดกล้วยการแบบว่ามีเนื้อนิ่มมากแปลกมากมื้อนี้1,130เป่าฮื้อ300ถูกกับกุ้งอีกงงมากนี่เราก็ออกจากร้านอาหารมาแล้วเดี๋ยวเราเดินเล่นกันอาจจะไม่เช่าจักรยานเดี๋ยวลองเดินไปตรงชายหาดดูก่อนว่าเป็นยังไงนะบรรยากาศเพราะวันก่อนอ่ะที่ไปเที่ยวอีกที่หนึ่งพอดีเจอนักท่องเที่ยวคนมาเลยเขาเข้ามาถามทางแล้วเขาคุยกันแล้ววันนั้นเขามาเที่ยวที่เกาะนี้ก่อนเขาบอกว่าเขาเดินเอานะแบบโซนริมทะเลตรงสุดปลายถนนที่เป็นร้านอาหารก็จะเป็นชายหาดเกาะฉีจินแล้วเขาก็ทำที่นั่งให้เยอะดีนะที่นั่งบางโซนก็อยู่ใต้ต้นไม้พอดีนี่คือแมปของเกาะ
ฉีจิ้นจุดที่คนชอบมาถ่ายรูปกันอ่ะคืออันนี้ Rainbow Church แล้วก็ที่เป็นแบบรูปก้นหอยนี่แล้วเขาก็จะมีธงบอกว่าวันไหนเล่นน้ำได้วันไหนเล่นไม่ได้นะซึ่งวันเนี้ยเล่นไม่ได้เพราะว่าเขาปักธงสีแดงอยู่คือปักธงแดงยาวตามชายหาดคงเพราะว่ามันยังเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยมั้งแล้วอาจจะแบบน้ำทะเลสูงอะไรอย่างนี้ถ้าหน้าร้อนน่าจะเล่นได้ริมชายหาดเขาก็ทำทางเดินไม้ที่เราสามารถเดินเล่นไปได้นะตรงนี้มีวัดด้วยดูใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยถึงแลนด์มาร์คของเกาะฉีจิ้นแล้วคือตรงนี้เขาเรียกว่า Rainbow Church ก็จะมีคนมาถ่ายรูปตรงนี้เทียบเลยมันจะเป็น3จุดนะคืออันนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงกลางที่เป็นเหมือนกรอบรูปแล้วก็สีชมพูอันนี้เมื่อกี้เราก็ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วก็ข้างๆของ Rainbow Church อันเนี้ยมันจะมีเชลมิวเซียมอยู่เมื่อกี้เราเดินมากันก็ประมาณ15-20 นาทีนะค่อยๆเดินมาแล้วตามทางอ่ะมันมีร่มไม้อยู่ก็เลยไม่ร้อนแบบเดินได้ นี่คืออีกจุดหนึ่งที่คนชอบมาถ่ายรูปกันนะที่เกาะฉีจิ้นมันจะเป็นรูปก้นหอย เดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งนู้นกันถ้าถ่ายออกมาเห็นทะเลน่าจะสวยกว่าตรงกลางอ่ะมันเป็นช่องลมโหเมื่อกี้ยืนตรงกลางลมแรงมากแต่ว่าก็เย็นดีนะเราจะมาสุดแค่นี้แหละเพราะว่าที่เที่ยวหลักๆอ่ะมันก็จะสุดแค่ตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวตรงใกล้ๆกับโอสตรีทอ่ะมันจะมีไลท์เฮาส์อยู่เดี๋ยวเราก็จะกลับไปเที่ยวแถวนั้นกันตอนนี้เราอยู่ที่ฉีจิ้น Tunnel of Star มันคือที่เที่ยวอีกฝั่งหนึ่งของโอสตรีทนะคือถ้าอยู่โอสตรีทแล้วหันหน้าไปทางทะเลอ่ะรูปก้นหอยอ่ะมันอยู่ทางด้านซ้ายใช่ไหมแต่อันเนี้ยอยู่ทางด้านขวาของโอสตรีทเกาส่งไลท์เฮาส์เรากำลังจะเดินขึ้นไปเกาส่งไลท์เฮาส์คือเขาจะไม่ให้ขี่จักรยานหรือว่าขับรถอะไรขึ้นมาเลยนะต้องเดินอย่างเดียวต้องเดินประมาณ350 เมตรแต่ว่ามันเป็นเนินขึ้นแบบเนี้ยพอเดินขึ้นมาก็สามารถชมวิวฝั่งเกาส่งได้สวยดีนะคือด้านเนี้ยมันจะเป็นด้านที่จะข้ามเรือกลับไปทางเกาส่งแล้วอะเห็นไหมตรงย่านของ Pier 2 Art Center ที่อยู่ฝั่งนู้นขึ้นมาตรงเนี้ยวิวก็สวยดีนะเราก็เห็นว่าบ้านแถบเนี้ยเขาก็จะทาสีสันแบบสดใสมากเลยอะน่ารักดีขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนี่คือทางที่เราขึ้นมานะด้านบนก็มีคาเฟ่ด้วยทุกคนคือข้างหลังนี้แล้วก็มีที่นั่งแบบชมวิวได้ก็ขึ้นมาถึงเกาส่งไลท์เฮาส์แล้วอยู่ด้านหลังเรานี้เองนี่ตรงนี้คือสวยดีเลยเพราะว่ามันเป็นมุมสูงแล้วก็สามารถชมวิวได้ตอนนี้ก็จะ3 โมงครึ่งแล้วเรามาถึงเกาะนี้ตั้งแต่11 โมงเนาะก็อยู่ที่เกาะนี้แบบ
4-5 ชั่วโมงได้อยู่นะเพราะพวกเราก็เดินเล่นแล้วก็นั่งชมวิวแบบชิลๆคิดว่าเดี๋ยวจะไปหาซื้อน้ำกินแล้วก็นั่งเล่นสักหน่อยแล้วเดี๋ยวก็จะกลับไปฝั่งเกาสงแหละเหมือนพอตอนบ่ายแล้วฝุ่นมันดูน้อยลงเนอะเพราะตอนนี้มองเห็นรายละเอียดของตึก85แล้วตอนนี้เราเดินกลับมาถึงถนนที่เรามากินข้าวเที่ยงแล้วนะก็คือตรงโอสตรีทเขาก็เริ่มมาตั้งสตรีทฟู้ดกันเยอะแล้วอะคือตอนเที่ยงยังไม่เยอะเท่าไหร่นะตอนนี้เริ่มเยอะละเดี๋ยวก็มาแวะกินขนมเล่นนิดหน่อยนี่มีร้านแพนเค้กต้นหอมแม่ชอบมากนะเมนูนี้แล้วก็มีขายพวกของทอดเยอะเหมือนกันแวะซื้อน้ำซะหน่อยเราก็สั่งเป็นสตรอเบอรี่อะโวคาโดสมูทตี้คือช่วงเนี้ยมันเป็นซีซั่นของสตรอเบอรี่พอดีนะแล้วเมนูเนี้ยมันเป็นท็อปวันเลยคือร้านเนี้ยมาคูอ่ะเขาจะดังเรื่องชาผลไม้หรือผลไม้ปั่นเพราะว่าเขาอ่ะก็จะมีผลไม้ตามซีซั่นอย่างช่วงหน้าหนาวอ่ะเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหมแล้วถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็จะดังเรื่ององุ่นแล้วถ้าหน้าร้อนก็จะเป็นมะม่วงเหมือนเขาว่าจะเปลี่ยนไปตามซีซั่นแล้วช่วงนี้เรามามันเดือน3ก็จะเป็นซีซั่นของสตรอเบอรี่พอดีนี่คือชื่อร้านมาคุร้านเนี้ยมันจะเป็นร้านชาแบรนด์ของทางใต้นี่ได้มาแล้วที่เราสั่งน่ากินปะตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเรือแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะข้ามฝั่งกลับไปแล้วเดี๋ยวเราก็ว่าจะกลับไปตรงนั้นแล้วเดี๋ยวไป Dream Mall ต่อนั่งรถ LRT หรือรถไฟรางเบาคืออยากนั่งอีกอะเราว่ารถเขาทำดีด้วยนะแล้วมันชมวิวได้ ตอนนี้เราอยู่ที่ Dream Mall นะเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในเกาสงเลยก็นั่งรถ LRT นะลงที่สถานีชื่อ Dream Mall เลยชื่อเดียวกับห้าง5 โมงพอดีนะเผื่อเราอาจจะกินข้าวเย็นที่นี่เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามีร้านอะไรน่าสนใจบ้าง Dream Mall เกาสงไปตอนนี้เราก็ออกมาจาก Dream Mall แล้วนะเมื่อกี้เราก็เดินเล่นช้อปปิ้งนิดหน่อยแล้วก็กินข้าวข้างในนั้นเลยเป็นร้านจากฮ่องกงนะร้านติ่มซำชื่อว่าติ่มซำเขาก็มีหลายสาขาในไต้หวันอยู่ร้านเนี้ยเราเคยกินตรงไทเปเมนสเตชันและอร่อยดีก็ Dream Mall ก็ใหญ่จริงมีร้านอาหารเยอะมากแล้วก็มีฟู้ดคอร์ทด้วยแล้วก็พวกร้านค้าอะไรอ่ะคือมีหมดเลยถ้าใครจะมาช้อปปิ้งอะไรก็สามารถมาที่นี่ได้ในเกาสงนะแบบครบจบในที่เดียวจริงๆรถ LRT เนี่ยรู้สึกว่านั่งเล่นได้เลยเพราะว่ามันใช้เวลาไม่นานอย่างเรานั่งมา1 ใน 4ของวงกลมอ่ะก็แค่แป๊บเดียวเองคือสถานีมันอ่ะใกล้ๆกันมากเลยหรือใครแบบมาเที่ยวเกาสงอยากลองนั่งอันนี้1 รอบก็ได้ลองดูเพราะว่าระหว่างทางอ่ะเส้นตรงเนี้ยมันจะเรียบไอ้นี่เลยเรียบทะเลมาเลยแล้ววิวมันก็ค่อนข้างสวยแบบว่าด้านขวาเป็นทะเลวันรุ่งขึ้นพวกเราจะบอกลาเกาสงกันแล้วค่ะเราจะเดินทางไปจังหวัดไถจงด้วยรถไฟความเร็วสูงไถจงเป็นจังหวัดในภาคกลางของไต้หวันและเป็นอีกจังหวัดที่คนนิยมมาเที่ยวกันมาตามไปเที่ยวด้วยกันต่อใน EP หน้านะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยค่ะ